ค่ะได้ค่ะค่ะเดี๋ยวเรียกรถก่อนนะได้จ้าสวัสดีค่ะสนใจสวัสดีรถดูไหมคะคันนี้ค่ะน้องค่ะมาเลยเราคุณซื้อตีแต่วันนี้ใกล้ไม่ได้ตีเด้คันนี้ต่อได้น้องคันนี้ยกแค่หน้าค่ะพี่อ๋อผมบอกกับกาตัวเป้งเอารถได้เลยไหมน้องเดี๋ยวหนุ่ยตั้มไหนว่าอะไรก่อนนะพี่นะได้ค่ะไหนว่าบอกรถไปอยู่แล้วนี่น้องเดี๋ยวผีข้อรถไปคิดเลขก่อนนะได้ไหมปีคิดได้ตามได้เลยค่ะคิดเล่แล้วเราได้ยินกันบ้วยแล้วคำนี้คำเหมือนไม่มีมั่งกว่าพี่หรอกค่ะผีได้ค่ะกำลังไปค่ะเอาหรือเอาไปคนไม่เชื่อกันแล้ว